เอ่อลองจินตนาการถึงภาพนี้นะครับ ยอดขายรวมของบริษัทโซเชียลมีเดียอันดับหนึ่งของโลก เติบโตแบบก้าวกระโดด โตทะยานถึง28%เลยทีเดียว หูยเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมากนะคะ แล้วก็ทะลุความคาดหมายของ Wall Street ไปไกลมากเลยค่ะ ใช่ครับ แต่ความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพอตัวเลขบรรทัดสุดท้ายโผล่ขึ้นมาปุ๊บ ราคาหุ้นกลับดิ่งร่วงลงทันทีเกือบจะ10%มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คือมันเป็นปฏิกิริยาของตลาดทุนที่คลาสสิกมากเลยค่ะ เวลาที่นักลงทุนเห็นความย้อนแย้งแบบนี้ สิ่งแรกที่ทำคือแพนิคเทขายทิ้งไปก่อนเลย อ๋อ คือหนีตายกันก่อนเลยว่างั้น ถูกต้องค่ะ ทีนี้ถ้าเราเจาะลงไปที่รายงานทางการเงินไตรมาส 2 ล่าสุด สาเหตุหลักที่ทำให้ราคาหุ้นดิ่งเนี่ยคือตัวเลขที่เรียกกันว่ากำไรต่อหุ้นค่ะ ตัว EPS ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ EPS มันหดตัวลง13%ร่วงลงมาอยู่ที่$6.18ต่อหุ้น อ่าฮะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคือภาวะกำไรพลาดเป้าที่ไปกระตุกต่อมความกลัวของตลาดเขาอย่างจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ขอผมแกะรอยเรื่องนี้หน่อย คือถ้ายอดขายมันโตตั้ง28%แต่กำไรต่อหุ้นกลับหดลง มันต้องมีรูรั่วเงินไหลออกตรงไหนสักแห่งใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มีจุดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ คือพอผมกางข้อมูลเชิงประจักษ์ดูเนี่ย มันมีรายการที่เรียกว่า ค่าใช้จ่ายพิเศษจ่ายครั้งเดียวโผล่มาเป็นก้อนมหึมาเลยครับ รวมๆแล้วกว่า 3.58 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก้อนนี้มันคืออะไรครับ ทำไมถึงมาโผล่เอาไตรมาสนี้ รูรั่วก้อนนี้แหละค่ะที่เป็นกุญแจสำคัญเบื้องหลังภาพลวงตานี้ มันถูกแบ่งออกเป็น 2 ก้อนหลักๆนะคะ ครับผม ก้อนแรกหนักที่สุดเลยคือราวๆ 2.40 พันล้านดอลลาร์ เป็นค่าใช้จ่ายคดีความเยาวชนบนแพลตฟอร์มค่ะ โห เป็นตัวเลขที่เอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย จริงค่ะ ส่วนก้อนที่ 2 อีกประมาณ 1.18 พันล้านดอลลาร์ คือค่าชดเชยจากการเลิกจ้างพนักงาน ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ แบบนี้นี่เอง คือพอเห็นภาพแบบนี้ มันทำให้ผมนึกถึงร้านอาหารที่ทำยอดขายพุ่งทะลุเป้าในเดือนนี้เลยนะ ยังไงนะคะ คือลูกค้าต่อคิวแน่นเต็มร้าน แต่พอบัญชีออกมากลับติดลบเฉยเลย เพราะว่าดันต้องจ่ายค่าปรับก้อนโต แล้วก็มีค่าชดเชยเปลี่ยนทีมเชฟแบบกระทันหัน อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ คือโครงสร้างธุรกิจหรือสูตรอาหารของเขาไม่ได้พัง แค่กำลังผ่านช่วงรอยต่อที่ท้าทายใช่ไหมครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เป๊ะมากเลยค่ะ ตัวธุรกิจโฆษณาซึ่งเป็นแก่นหลักของเขายังคงแข็งแกร่งอย่างมาก การยอมเจ็บตัวจ่ายก้อนใหญ่ในวันนี้ มันทำให้งบการเงินในไตรมาสถัดๆไปเบาตัวขึ้นค่ะ ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อพิสูจน์ว่าสูตรอาหารยังเด็ดจริง เราต้องมาขุดลึกลงไปที่ตัวเลขการเงินบริสุทธิ์ของเขากันต่อ ได้เลยค่ะกางตัวเลขกันให้ชัดๆไปเลย คือรายได้รวมไตรมาสนี้แต่ระดับ 60.80 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรสุทธิอยู่ที่ 15.85 พันล้านดอลลาร์แต่มีตัวเลขตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วต้องขยี้ตาดูซ้ำเลยครับ ตัวไหนคะ ตัวรายจ่ายลงทุนจริงหรือ CapEx ครับไตรมาสเดียวคลาดไปถึง 31.08 พันล้านดอลลาร์เลยนะ หูยเป็นการลงทุนที่ดุดันมากจริงๆค่ะ ใช่ครับ แล้วการทุ่มเงินระดับนี้มันไปกดดันให้กระแสเงินสดอิสระหดตัววูบเหลือแค่ 784 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง ลดลงไปเยอะมากค่ะ คือในมุมมองนักลงทุนเนี่ย การควักกระเป๋าจ่ายเงินกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว จนกระแสเงินสดแทบจะเหือดแห้งแบบนี้ มันไม่เหมือนกับการเผาเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเพื่อสร้างความอบอุ่นหรอกครับ องค์กรจะเอาตัวรอดจากรายจ่ายมหาศาลนี้ได้ยังไง ถ้ามองแค่บรรทัดกระแสเงินสดอิสระที่เหลืออยู่หลักร้อยล้าน มันดูน่าตกใจจริงๆค่ะ แต่เราต้องดูว่าเขาเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร เขาเอาไปทำอะไรครับ เงินมันถูกแปลงร่างเป็นศูนย์ข้อมูลและโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI โดยเฉพาะค่ะ แล้วถ้าย้อนไปดูเครื่องยนต์ผลิตเงินของเขา รายได้จากการโฆษณาทำได้สูงถึง 59.40 พันล้านดอลลาร์เลยนะคะ โห เกือบ 60,000 ล้านเหรียญเลย ใช่ค่ะ และที่น่าทึ่งคือ ตลาดยุโรปโชว์อำนาจกำหนดราคาสูงสุด ราคาเฉลี่ยต่อโฆษณาพุ่งทะยานถึง19%ค่ะ เดี๋ยวนะ ยุโรปเนี่ยนะ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลเข้มงวดมากเลยนะครับทำไมถึงเก็บค่าโฆษณาได้แพงขึ้นขนาดนั้น นี่แหละค่ะ คือผลลัพธ์ของ AI พอระบบฉลาดขึ้น ก็จับคู่โฆษณาได้แม่นยำขึ้น โดยใช้ข้อมูลน้อยลง ผู้ลงโฆษณาก็เลยยอมจ่ายแพงขึ้นค่ะ อ่าฮะ เข้าใจเลยครับ แล้วฐานผู้ใช้งานล่ะครับ โฆษณาจะแพงได้คนต้องใช้เยอะถูกไหมครับ ตัวเลขทะยานสู่จุดสูงสุดใหม่เลยค่ะ ผู้ใช้งานรายวันรวมทะลุ 3.60 พันล้านคนไปแล้วค่ะ
โอ้โห ครึ่งโลกแล้วนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ แค่ Instagram ก็แตะ 2.0 พันล้าน ส่วนเทรดก็ทะลุ 500 ล้านรายไปแล้วค่ะ โตไหวมากจริง แล้วก็มีสถิติโลกด้วยนะคะ WhatsApp รับส่งข้อความ 30 ล้านข้อความต่อวินาที ในช่วงนัดชิงฟุตบอลโลกค่ะ ๆ 30 ล้านข้อความต่อวินาที แค่คิดภาพเซิร์ฟเวอร์ก็ร้อนจนควันขึ้นแล้วครับ ใช่ค่ะ มหาศาลมาก ทีนี้คำถามเรื่องการเผาเงินลงทุน มันนำไปสู่กลยุทธ์ขั้นเทพตัวหนึ่งที่ผมเจอในข้อมูลครับ ๆ นวัตกรรมนอกงบประดุลใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ นวัตกรรมงบประดุลแบบเบาตัว หรือ off balance sheet มันคือการสร้างนวัตกรรมทางการเงินเพื่อซ่อนรายจ่ายใช่ไหมครับ จะเรียกว่าซ่อนก็อาจจะดูเทาๆไปนิดนึงค่ะ เรียกว่าเป็นการบริหารทรัพยากรที่ชาญฉลาดดีกว่า สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือข้อตกลงร่วมทุนมูลค่า 14,000 ล้านดอลลาร์ร่วมกับ BlackRock ค่ะ BlackRock ที่เป็นกองทุนยักษ์ใหญ่ระดับโลกนั่นน่ะเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาจับมือกันสร้างศูนย์ข้อมูล AI ขนาดกำลังผลิตไฟฟ้า 1 กิกะวัตต์ที่รัฐเท็กซัสค่ะ ใหญ่ระดับ1กิกะวัตต์เลยเหรอครับ สร้างโรงไฟฟ้าได้เลยนะนั่น มหึมาเลยค่ะ แต่กลยุทธ์ที่ล้ำคือบริษัทถือหุ้นเพียง20%ในโปรเจกต์นี้ค่ะ อ้าว ถือแค่ 20%แล้วมันดียังไงครับ การทำแบบนี้ทำให้บริษัทได้ใช้ทรัพยากรประมวลผลขนาดใหญ่ โดยไม่ต้องแบกรับค่าเสื่อมราคาบนงบดุลโดยตรงค่ะ แถมยังมีโอกาสปล่อยเช่ากำลังประมวลผลส่วนเกินให้ภายนอกด้วย มีการปล่อยเช่าต่อด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ อย่างข้อตกลงที่คาดว่าจะมีมูลค่าถึง 10,000 ล้านดอลลาร์กับ Anthropic ไงคะ โอ้โห นี่มันกลยุทธ์แบบเช่ารถบรรทุกเหมาลำชัดๆเลย ยังไงนะคะ ก็แทนที่จะควักเงินก้อนโต ซื้อรถบรรทุกมาจอดทิ้งไว้ให้ราคาตก แล้วต้องมานั่งหักค่าเสื่อมราคาทุกปี เขาก็ให้คนอื่นซื้อ แล้วตัวเองมาเช่าใช้พื้นที่ แถมเอาพื้นที่หลังรถที่เหลือไปปล่อยเช่าช่วงต่ออีก กินรวบเลยนะครับเนี่ย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆเลยค่ะ บริหารแบบเบาตัวแต่ได้ผลประโยชน์เต็มที่ สุดยอดครับ แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากการซ่อนรายจ่ายแล้ว เครื่องยนต์ผลิตเงินใหม่ของเขาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ตัว WhatsApp ใช่ไหมคะ ใช่ครับ มีการแต่งตั้งคุณเอาชา ผู้ก่อตั้งเครดเข้ามาเป็นผู้นำระดับโลกของ WhatsApp เพื่อลุยเรื่องบริการชำระเงินดิจิทัลโดยเฉพาะ อันนี้น่าจับตามากค่ะ การดึงตัวระดับท็อปฟินเทคเข้ามา แปลว่าเขาเอาจริงเรื่องนี้ คือแปลว่าบริษัทกำลังจะเปลี่ยนแอปแชทที่เราเอาไว้ส่งสติกเกอร์สวัสดีตอนเช้า ให้กลายเป็นธนาคารแล้วก็ร้านค้าขนาดย่อมๆ หรือ Business in a Box เพื่อสูบรายได้จากเราโดยตรงใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ เขาต้องการรวบทุกอย่างไว้ในแอปเดียว แถมยังมีการดันนวัตกรรมสมัครสมาชิกพรีเมียมด้วยนะคะ ไอตัวที่ชื่อ Meta One หรือเปล่าครับ สมาชิกรายเดือนด้วย แล้วผลตอบรับมันเป็นยังไงครับ มันดันให้รายได้ส่วนเพิ่ม โตทะยานถึง73%แต่ 1.0 พันล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยค่ะ โอ้โห ทะลุพันล้านเหรียญเป็นครั้งแรก เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้เดินเครื่องแรงมากครับ ใช่ค่ะ เป็นช่องทางรายได้ใหม่ที่แข็งแกร่งมาก ทีนี้แม้ว่าแผนธุรกิจจะดูล้ำลึก บริหารต้นทุนเก่งหาเงินเก่ง แต่ในระยะสั้นตลาดทุนกลับตอบสนองด้วยความตื่นตระหนกซะนั้น เรื่องของกราฟราคาใช่ไหมคะ ใช่ครับ เราลองมากางแผนที่ทางเทคนิคกันหน่อยว่า ขอบเขตความปลอดภัยของราคาหุ้นตอนนี้มันอยู่ตรงไหน ได้ ได้เลยค่ะ ถ้าเราสแกนกราฟเทคนิค ราคาปรับฐานแรง ลงมาทดสอบ โซนต่ำสุดนอกเวลาทำงาน แถว 529.15 ดอลลาร์ค่ะ ลงมาลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ ขยับเข้าใกล้ขอบล่างของรอบ 52 สัปดาห์เลย และที่นักวิเคราะห์จับตาคือการเกิดสัญญาณ Dead Cross บนกราฟระยะวันค่ะ เดี๋ยวนะครับคำว่า Death Cross หรือจุดตัดมรณะเนี่ยฟังดูน่ากลัวเหมือนยมทูตมาเคาะประตูบ้านเลยนะครับ ชื่อมันน่ากลัวจริงๆค่ะ มันคือการที่เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน ตัดลงต่ำกว่า 200 วัน สัญญาณนี้มันสะท้อนว่าธุรกิจกำลังเข้าสู่ขาลงระยะยาวจริงๆ หรือเป็นแค่ภาพหลอนทางเทคนิคที่เกิดจากข่าวร้ายเรื่อง EPS พลาดเป้าเพียงครั้งเดียวครับเนี่ย หากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ Dead Cross มันเป็นเพียงอินดิเคเตอร์ที่ตามหลังราคาค่ะ หรือที่เรียกว่า lagging indicator คือมันสะท้อนอดีตไม่ได้ทำนายอนาคตแบบ 100% ถูกต้องค่ะ มันอาจเกิดจากแรงเทขายตกใจระยะสั้น ทีนี้เรามาดูกรอบแนวรับแนวต้านเชิงกลยุทธ์กันดีกว่าค่ะ แนวรับสำคัญอยู่ตรงไหนครับ โซนแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ระดับ 530.00 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับแนว Fibonacci retracement ที่ 61.8% พอดี เป็นตัวเลขทางเทคนิคที่คนจับตากันเยอะ แล้วถ้าหลุดตรงนี้ไปล่ะครับ
แนวรับจิตวิทยาถัดไปจะอยู่ที่ $500.00 ถ้วนค่ะ แล้วฝั่งแนวต้านล่ะครับ เผื่อว่าราคามันพลิกกลับเป็นขาขึ้น กรอบแนวต้านสำคัญจะอยู่ในช่วง $58500 ค่ะ ซึ่งเปลี่ยนบทบาทจากแนวรับเดิมกลายเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งค่ะ เข้าใจเลยครับ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมของมูลค่าหรือ valuation ตอนนี้มันถูกหรือแพงครับ พอราคาร่วงลงมาอัตราส่วน PE ก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับ 21.29 เท่าค่ะ 21 เท่านี่ถือว่าถูกลงหรือยังครับเมื่อเทียบกับอดีต ถือว่าต่ำกว่าค่ามาตรฐานในรอบ 5 ปีของบริษัทที่ 26.16 เท่าอย่างชัดเจนเลยค่ะ โอ้โห ถูกลงไปเยอะเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ มันเลยสะท้อนโอกาสในการ buy the dip สำหรับนักลงทุนที่มองเห็นประสิทธิภาพการแปลงยอดขายผ่าน AI ในระยะยาวค่ะ เรียกได้ว่าเห็นภาพรวมครบทุกมิติเลยครับ เมื่อเรานำจิ๊กซอว์ตัวเลขงบการเงิน แผนการลงทุนนอกงบดุล และกราฟเทคนิคมาประกอบกัน ภาพใหญ่มันชัดเจนขึ้นมากค่ะ ครับ เราจะเห็นภาพเป้าหมายสูงสุดขององค์กรนี้ คุณคิดว่าแก่นสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดคืออะไรครับ สิ่งที่สรุปได้คือการยอมสละกระแสเงินสดในวันนี้ เพื่อทุนซ่องระบบ Open Source AI และการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานแบบบูรณาการหรือ Full Stack Ownership ค่ะ อ๋อ คือสร้างทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำด้วยตัวเองเลย ถูกต้องค่ะ เพราะนี่คือทางรอดเดียวที่จะช่วยให้บริษัทไม่ถูกผูกขาด หรือบีบคอโดยผู้ให้บริการระบบคลาวด์รายอื่นในระยะยาวนั่นเองค่ะ เฉียบขาดมากครับ เป็นเกมยาวที่น่าติดตามจริงๆ วันนี้ได้สาระกันไปเต็มๆเลยนะครับ ในฐานะทีมงานเบื้องหลัง และมดงานกัลยาณมิตร ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ซูเปอร์แตงมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ เป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงให้ทีมงานเราผลิตเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ออกมาเรื่อยๆค่ะ ครับผม และอยากชวนทุกท่านมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ในมุมมองของนักลงทุน การดิ่งลงของราคารอบนี้คือวิกฤต หรือโอกาสการซื้อในช่วงราคาปรับฐาน พิมพ์บอกกันมาได้เลย น่าสนใจค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละท่านมองยังไง หรือถ้ามีหุ้นตัวไหนที่อยากให้ทีมงานถอดรหัสในครั้งหน้า ก็พิมพ์ชื่อหุ้นทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ ก่อนจากกันวันนี้มีข้อคิดส่งท้ายที่อยากฝากให้ทุกท่านนำไปพิจารณาต่อยอดกันค่ะ เรื่องอะไรครับเนี่ยฟังดูน่าสนใจ ต่อเนื่องจากเรื่องศูนย์ข้อมูล1กิกะวัตต์ที่เราคุยกันไปค่ะ เมื่อเทคโนโลยี AI เติบโตแบบก้าวกระโดด สิ่งที่จะเป็นคอขวดที่แท้จริงในอนาคต อาจไม่ใช่ชิปประมวลผลหรือโค้ดคำสั่งอีกต่อไปค่ะ อ้าว ถ้าไม่ใช่2 อย่างนี้แล้วมันคืออะไรครับ มันอาจเป็นไฟฟ้าและพลังงานมหาศาลที่ต้องใช้ขับเคลื่อนศูนย์ข้อมูลค่ะ โอ้โห จริงด้วยครับ เซิร์ฟเวอร์เยอะขนาดนั้นกินไฟมหาศาลแน่ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ในทศวรรษหน้าบริษัทโซเชียลมีเดียเหล่านี้อาจต้องกลายร่างเป็นบริษัทพลังงานเพื่อความอยู่รอดของตัวเองหรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ ๆ เป็นประเด็นส่งท้ายที่ทิ้งไว้ให้ขบคิดได้คมคายมากครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมากๆเลยนะครับ ยินดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน